ค้นหามุมแล้วน้ำตกเป็นแบ็กกราวด์นะส่วนมิดกราวด์ผมก็จะเป็นต้นไม้ตั้งใจว่าผมจะถ่ายเป็นแนวตั้งนะครับโดยเอาแถบที่เป็นฟลอร์กราวด์นะครับผมก็เริ่มจากตั้งกล้องเป็นแนวตั้งนะครับแล้วก็เราก็ยืดนะครับขาให้ได้ความสูงในระดับที่เราต้องการนะครับมีน้ำตกอยู่ท่อนบนเนาะเสร็จแล้วก็หินก็อยู่ด้านล่างนะครับผมใช้ F16 ISO อยู่ที่100นะมาแต่งแบบสปอร์ตมิเตอร์